สวัสดีครับก็พบกับผม PWF Channel เช่นเดิมอยู่ในเกม Dragon Traveler กันเนาะไม่ได้พบกันนานเลยนะครับบอกเลยว่าวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครดาวลินแล้วก็จะมาเล่านิทานนิดหนึ่งนะครับก่อนที่จะรีวิวตัวละครด้วยซึ่งจะมีอะไรบ้างฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผม PWF Channel ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากด้วยกับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับผมและพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจที่จะเติมเกมออนไลน์นะครับผมแนะนำเลยร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผมซึ่งพี่ๆสามารถเข้าเว็บไซต์นะครับ Line แอดหรือ Facebook ก็ได้ซึ่งถ้าเข้าผ่านเว็บไซต์นะครับจะมีเกมให้เลือกเยอะมากมายว่าจะเป็น PUBG Mobile Identity V นะครับ Mobile Legends Bang Bang หรือจะเป็น RV RMC เติมเกมถูกไวปลอดภัย 24 ชั่วโมงได้ที่ร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผมอย่าลืมบอกด้วยนะว่ามาจาก PWF Channel ฝากไปด้วยกับร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับและพี่ๆท่านใดที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบออโต้นะครับแล้วไม่มีเวลามานั่งปล่อยบอทตลอดเวลานะครับวันนี้เบสขอเสนอเลยนะครับ UG Phone นะครับผมแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยพี่ๆฟาร์มได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วสะดวกมากนะ UG Phone เนี่ยเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งเลยที่ช่วยให้พี่ๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนแม้โทรศัพท์พี่จะดับไปแล้วหรือคอมจะปิดไปแล้วก็ตามหรือว่าจะนอนหลับก็ตามนะครับตัวเกมก็จะฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลาเลยราคาเริ่มต้นแค่วันละ10 บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจนะครับผมแนะนำให้พี่ๆลองใช้เป็นตัว MVP นะครับพี่สนใจนะครับสามารถดาวน์โหลด UG Phone ได้ที่ลิงก์ใต้ดีคริปชั่นนี้เลยนะครับผมเอาล่ะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวละครดาวลินกันนะครับผมซึ่งดาวลินต้องบอกไว้ก่อนนะครับยังไม่เข้ามาในเกมนี่แต่ยังไม่มีในแคตตาล็อกนี้เลยนะครับผมแต่ตัวละครดาวลินตอนเนี้ยผมได้แลกมาจากศึกราชาศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับผมดาวลินเคยอยู่ตรงนี้มาก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพมาให้ปุ๊บผมแลกซื้อเศษของดาวลินไปในราคา240เหรียญอินทรีแดงนะครับผมซึ่งเราจะต้องซื้อ3วันนะครับวันละ20เศษตกวันละประมาณ80เศษนั่นเองนะครับผมหลังจากซื้อเสร็จนะครับตัวดาวลินอ่ะมันจะไปอยู่ในเป้ครับผมจะไปอยู่ในเป้นะครับให้เรารวมตัวเหมือนปกติเลยแต่ว่าวันนั้นนะครับวันที่มันเกิดเรื่องขึ้นนะครับผมได้ทำการรวมตัวละครของดาวลินเป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วก็ผมรวมตัวละครปุ๊บตัวละครมันหายครับมันไม่เห็นในเกมเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับดาวลินมันเป็นตัวละครที่มันบั๊กครับผมเลยไม่สามารถเอามาเล่นได้นั่นเองนะครับซึ่งทางเกมไม่ได้แจ้งไว้ก่อนเนาะก็เลยต้องชวดดาวลินไปแต่ดาวลินไม่ได้หายไปไหนครับดาวลินยังอยู่ในเกมเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้หายไปไหนเลยซึ่งผมบอกไว้ก่อนใครที่เจอเคสเหมือนผลนะครับผมที่รวมตัวดาวลินไปแล้วไม่ได้ตัวละครก็สามารถแจ้งเรื่องไปที่แฟนเพจได้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้ว่าเป็นแฟนเพจตัวไหนเนาะพี่ๆสามารถไปแจ้งเหตุตรงนี้ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรดาวลินหรือว่ามีคำแนะนำเกี่ยวกับเกมสามารถไปแจ้งที่เพจนี้ได้เลยนะครับซึ่งแอดมินบริการเร็วมากนะครับอันนี้จะเป็นแชทที่ผมเอาไปแจ้งนะครับเกี่ยวกับตัวละครดาวลินนะครับเราก็แจ้งไปที่นี่เลยครับตัวละครแลกเศษแล้วเศษไม่เข้าเนาะเราแจ้ง UID ของตัวละครเราไปนะครับผมเขาก็บอกว่าตัวในคอนมีหินไหมกดรวมไปแล้วมันไม่ได้ตัวละครเนาะอย่างที่ผมแจ้งไปเลยนะครับลองดูหลายๆที่ก็ไม่มีเหมือนกันนะครับเขาเลยให้แจ้งปัญหาไปผมก็แจ้งปัญหาเป็นที่เรียบร้อยเนาะคราวนี้เราก็รอทีมงานแก้ให้ซึ่งแก้เสร็จเรียบร้อยครับคราวนี้ก็มีการอัปเดตแพทออกมานั่นเองนะครับซึ่งแพทอันเนี้ยจะลบตัวละครวีนัสออกนะครับที่เป็นเศษแล้วก็ตัวละครดาวลินออกนั่นเองนะครับผมก็เลยเรียบร้อยนะฮะก็เลยไม่ได้รับในส่วนนี้คืนซึ่งตัวละครผมมันไม่ได้หายไปไหนอย่างที่บอกครับผมจะพาไปดูว่าตัวละครไม่ได้หายไปไหนแต่ทางเกมได้แจ้งมาแล้วครับว่าตัวละครดาวลินถ้าพี่ๆคนไหนที่แลกไปนะแล้วมันยังเอาไปใช้ทำอะไรไม่ได้สามารถไปแจ้งที่เพจ Dragon Traveler เพื่อขอเป็นเศษคืนได้นะครับเป็นเศษนกแดงเนาะเอามาคืนได้แล้วเขาก็จะเอาเศษราชินีดาวลินคืนไปนั่นเองนะครับแต่ในส่วนตัวของผมก็เรียกว่าส่วนนิดนึงละกันเนาะคนที่แลกไปแล้วจะไม่สามารถชดเชยให้ได้นะครับผมเอาคืนมาไม่ได้เพราะตัวเต็มแล้วต้องรออัปเดตเกมซึ่งผมก็เหมือนเสียสิทธิ์240เศษไปก็ไม่ได้อะไรมากเนาะก็ถือว่ารีวิวให้กับพี่ๆได้ดูก่อนแล้วพามาดูกันในเกมนะครับว่าตัวละครดาวลินมันยังอยู่ที่ไหนที่กดไปที่สัญญานะครับผมแล้วก็กดไปที่แผนไปที่ทีมเขียวหรือว่าสายโลกก็ได้ผมกดไปที่ทีมเขียวที่จะเห็นตัวละครหน้าแปลกๆตัวนี้ไหมครับดาวลินยังอยู่ในเกมครับเรามี Data แต่ว่าทางทีมงานเหมือนปิดตรงนี้เอาไว้เพื่อไม่ให้ผมได้ใช้ก่อนหรือ
ผู้เล่นที่แรกไปก่อนไม่สามารถเล่นได้นั่นเองนะครับทำให้เหมือนไม่มี Data ในเกมแต่จริงๆมันมีตัวตนอยู่ในเกมครับก็ประมาณนี้นะครับก็สามารถถอดใส่ได้แล้ววันนี้เราจะรีวิวได้ยังไงในเมื่อตัวละครมันมองไม่เห็นในID ถูกต้องไหมแกลเลอรี่ก็ไม่มีหรือเอาไปลงด่านก็ไม่เห็นครับในเป้ก็ไม่มีเช่นกันนะครับผมเราสามารถเล่นตัวละครดาวลินได้กดไปที่กิลด์ครับแล้วก็ไปที่สงครามกิลด์เนาะแต่ผมไม่มั่นใจว่าหลังจากนี้จะมีการแก้ไขไหมนะครับอาจจะแก้แพทอีกทำให้ผมไม่สามารถเล่นดาวลินได้นะครับเราไปที่การโจมตีกิลด์ครับที่จะเห็นตัวละครแปลกๆตัวหนึ่งนะครับผมที่เข้ามาในหน้านี้นะฮะเป็นทีมเขียวครับตัวละครดาวลินอยู่นี่ครับสามารถเล่นได้แค่โหมดเดียวผมลองหาหลายๆโหมดละผมไม่สามารถเล่นดาวลินได้สักโหมดเลยมีแค่โหมดนี้โหมดเดียวเท่านั้นที่สามารถเล่นดาวลินได้นะครับผมเรามารีวิวกันดีกว่าว่าตัวละครดาวลินทำอะไรได้นะครับตัวละครดาวลินนะครับจะเพิ่มบล็อกให้แก่ตนเอง370นั่นเองซึ่งดาวลินจะต้องใส่เซตบล็อก4อันนะครับแต่นี้ผมไม่สามารถใส่ได้เนื่องจากผมไม่มีตัวละครเนาะก็เลยจะต้องเป็นเซตเลือดล้วนไปก่อนแต่ก็พอใช้ได้ครับเพราะตัวละครมันสเกลตามเลือดได้อยู่นะครับแล้วเมื่อเราบล็อกได้เราจะได้โทสะ 15% นะครับผมและทุกครั้งที่เลือดลดก็จะได้โทสะเมื่อเข้าสู่สถานะบ้าคลั่งนะครับจะเพิ่มบล็อกให้อีกเท่าตัวเลยและทุก2วินะครับจะสร้างดาเมจรอบตัวนะครับ290ดาเมจนั่นเองนะครับผมแล้วมีโอกาสเพิ่มไฟเผาทุกบล็อก100จะเพิ่มไฟเผา 1% ก็ตามหลักบล็อกเราก็จะไม่เกินประมาณ 2-3,000 อยู่แล้วนะครับจะเต็มที่ได้ประมาณนั้นเรามาดูที่6ดาวดีกว่า6ดาวนะครับทุกครั้งที่เราทำปฏิกิริยาเอลิเมนต์ใส่ศัตรูนะครับไม่ว่าจะเป็นคลื่นกระแทกระเหยเย็นรวดเร็วพวกนี้นะครับผมจะลด Attack ศัตรู 30% นั่นเองนะครับก็นี้ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากเนาะส่วน3ดาวม่วงนะครับเพิ่มเลือดเพิ่มบล็อกนั่นเองนะครับ6ดาวม่วงตัวนี้แหละจะเก่งจริงจังละทุกครั้งที่ตนรับดาเมจ 30% นะครับจะลดคูลดาวน์ของสกิลกดใช้นะครับรูปร่างมนุษย์นั่นเองนะครับผมลง2วิแล้วก็เมื่อลดคูลดาวน์นะครับหรือเลือดลด 30% จะเคลียร์เอฟเฟกต์เพิ่มทำให้ตายก็คือที่เราโดนเพิ่มคอร์สเป็น3 4 5 6 7 8นะครับจะรีเซ็ตกลับมา2นั่นเองถ้าเราเสียเลือดครบ 30% เนาะต่อไปเอฟเฟกต์ดาวลุงครับเมื่อใช้สกิลตัวนี้นะครับแปลงร่างเป็นมนุษย์มังกรนะครับผมเราจะได้พลังป้องกันมากขึ้นนะครับผมแล้วก็เคลียร์สแต็กท่าไม้ตายให้กับเพื่อนร่วมแผนเดียวกันนะครับก็คือเป็นธาตุลมหรือว่าธาตุไฟนั่นเองนะครับผมที่ลงมาเล่นกับเราก็จะไม่โดนเพิ่มคอร์สนั่นเองเอาไว้คอร์เตอร์สำหรับทีมมืดโดยเฉพาะสำหรับตัวละครดาวลินนะเรามาดูสกิลดีกว่าสกิลดาวลินทำอะไรครับกดดีบัฟทั้งหมดของตนเองนะครับผมแต่ว่าถ้าโดนสตันนะครับสกิลนี้เหมือนจะกดใช้ไม่ได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็ฟื้นฟูเลือด 45% ฟื้นฟูโทสะ 100% ครับคือแปลงร่างเลยนะครับผมแล้วก็ทำดาเมจรอบตัวเนาะแต่ถ้าเราเป็นบ้าคลั่งอยู่แล้วจะกลายเป็นฟื้นฟูเกรด 40% แทนจาก 100 นะครับผมถัดไปครับปาดาบไปข้างหน้านะครับผมแล้วก็ได้โล่คืนมานะครับตอนดาบกลับมาเราจะได้โล่แต่ถ้าปาใส่ศัตรูที่มีสถานะเอลิเมนต์นะครับจะทำให้เพื่อนของเราได้รับโล่ด้วยนั่นเองนะครับถัดไปครับปอกแขนเกล็ดเลือดตัวนี้จะเพิ่มแม็กเลือดให้กับตนเองนะครับทุกครั้งที่เราโดนเพิ่มคอร์สเราจะได้ฟื้นฟู HP นั่นเองซึ่งตัวนี้คอร์เตอร์ทีมมืดหนักๆเลยนะครับถัดไปครับคอมโบเงามังกรนะครับผมฟันใส่ศัตรู3ดอกนะครับผมและก็ทำให้ได้ป้องกันกายภาพนั่นเองนะครับแต่ถ้าเราอยู่ในสถานะข้างเราจะตีสตันใส่ศัตรูได้นะครับก็ประมาณนี้สำหรับตัวละครดาวลินเดี๋ยวเราจะมารีวิวในทีมเขียวกันดีกว่าว่าตัวละครดาวลินทำอะไรได้นะเรามาลองเล่นกันก่อนดีกว่าเนาะเอาละครับเรามาลองเทสตัวดาวลินกันดีกว่าซึ่งดาวลินนะครับจะเป็นตัวแท้งเลยนะครับแบบแท้งจ๋าๆเลยเห็นได้เลยนะครับว่าตัวละครถึกมากนี่ครับเมื่อเรากดใช้สกิลนะจะเป็นการฟื้นฟูแล้วก็เข้าสู่สถานะบาคลังนั่นเองนะครับผมนี่เห็นไหมจะเป็นไฟเผารอบตัวเลยค่อนข้างจะโหดมากๆเลยนะครับปุ๊บยืนไม่ไหวก็จะประมาณนี้ไฟเผารอบตัวแล้วก็ด้องไปนั่นเองนะครับผมแต่ก็ถ้าโดยรวมแล้วตัวละครดาวลินนะครับก็ยังมีดาเมจอยู่เนาะแล้วก็รับดาเมจได้เยอะค่อนข้างจะฟื้นฟูตัวเองได้ถ้าแนะนำว่าตอนกดสกิลแนะนำให้เลือดลดก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นการเทสรอบแรกเดี๋ยวลองเทสอีกสักรอบหนึ่งนะครับสำหรับตัวละครดาวลินเนาะเรามาเทสอีกรอบหนึ่งสำหรับตัวละครดาวลินนะครับรอบนี้เรามาเจอทีมที่อ่อนลงมานิดนึงละเพราะว่ารอบที่แล้วเราต้องเลยเนาะไม่ทันได้เทสเลยได้ซ้ำรอบนี้เราจะให้อาเทนาโดดเปิดไปก่อนเพื่อให้ตัวละครเรายังไม่ตายนั่นเองนะฮะแล้วเราแปลงร่างดาวลินเลยนี่ครับก็จะเป็นเผารอบตัวเรื่อยๆนะครับซึ่งบอกเลยว่าไม่ได้แรงหรอกตายไปแล้ว
ดูแล้วอาจจะยังไม่เวิร์กเนาะอาจจะต้องทำดาวเยอะกว่านี้หน่อย บอกเลยว่าเหมือนเอาดาวลินมาฆ่าก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวละครดาวลินอาจจะไม่ได้เก่งมากใน PVP อาจจะต้องมีอาวุธเฉพาะก่อนนะครับก่อนที่ตัวละครจะเก่งได้แต่ทีมมันอยู่ได้แค่ทีมไฟกับทีมลมเท่านั้นเนาะก็วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวดาวลินอาจจะไม่ได้เต็มร้อยมากนะครับแต่ก็พอได้เห็นภาพว่าดาวลินมันจะเล่นประมาณไหนเนาะเป็นไฟเผารอบตัวอะไรแบบนี้อาจจะตายไวนิดนึงเพราะว่าเป็นในโหมดกิลวอร์นั่นเองตัวละครมันไม่ได้เหมาะเนาะมันเหมาะกับ PVP หรือว่าเล่น6-6นั่นเองนะครับแล้วก็เซตไม่ได้ใส่เซตบล็อกมาด้วยตายแน่นอนนะครับก็ฝากไปด้วยส่วนถ้าใครพบเจอบั๊กอะไรในเกมแนะนำว่าให้แจ้งแอดมินก่อนที่จะแลกหรือทำอะไรนะเพราะว่าถ้าแลกมาแล้วนะครับจะบั๊กเหมือนผมแล้วเราจะมีปัญหาแน่นอนเพราะว่าคุณจะเสียแต้มฟรีเสียของสิ่งนู้นสิ่งนี้ฟรีแต่ผมสำหรับตัวผมนะผมไม่ได้เสียอะไรฟรีเลยตัวละครมันยังอยู่ใน ID เหมือนเดิมนะครับแต่แค่ตัวละครไม่สามารถเล่นได้อาจจะเสียประโยชน์นิดนึงแต่ก็พอเข้าใจได้ครับตัวละครไม่ได้หายไปไหนเนาะแต่ถ้าเป็นไม่ได้ผมก็อยากขอตัวละครคืนถ้าแอดมินเห็นก็ช่วยผมหน่อยนะ เอาตัวละครคืนไปทีแล้วก็เอาแต้มคืนมาให้ผมหน่อยนะครับจะเอาไปทำอาร์เรสเนาะส่วนนี้นะครับผมพี่เดียวชแนลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นรีวิวตัวละครอะไรก็ฝากไว้ด้วยส่วนนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ